สวัสดีครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันอาหารที่บ้านเราเนี่ยมีให้เลือกรับประทานกันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งหรือจะเป็นอาหารจีนแต่ในวันนี้ลุงขาวขอนำเสนออาหารที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้นั่นก็คืออาหารญี่ปุ่นส่วนเมนูที่ลุงขาวนำเสนอในวันนี้มีชื่อว่าข้าวสาหร่ายห่อแซลมอนครับรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนั้นเราไปพบกับเชฟวีรชัยนิโรมบุตรกันเลยครับสวัสดีครับผมเชฟวิรชัยนะครับผมวันนี้จะมาสาธิตการทำ阿拉斯ก้าแซลมอนนะครับเป็นข้าวห่อสาหร่ายนะครับหุ้มด้วยแซลมอนนะครับผมก่อนอื่นนะครับเรามาดูส่วนผสมของข้าวสาหร่ายห่อแซลมอนกันก่อนครับก็เริ่มด้วยการนำสาหร่ายแผ่นมาวางบนแผ่นไม้ที่เรียกว่าแผ่นไม้มากิโดยหงายสาหร่ายแผ่นด้านหยาบขึ้นนะครับจากนั้นก็นำข้าวญี่ปุ่นมาใส่ให้เต็มแผ่นเกลี่ยให้เสมอกันเสร็จแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นเพื่อใส่ส่วนผสมต่างๆครับเราก็จะใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะครับเริ่มจากไข่กุ้งแล้วก็ตามด้วยปูอัดไข่หวานแตงกวาญี่ปุ่นตามลำดับนะครับการใส่ส่วนผสมนี้จะเรียงตามแนวยาวของสาหร่ายแผ่นละครับเมื่อใส่ส่วนผสมครบแล้วให้ใส่มายองเนสปิดท้ายแล้วก็ม้วนแผ่นไม้มากิโดยใช้นิ้วโป้งล้างไม้มากิเอาไว้ครับค่อยๆม้วนไปข้างหน้าก็จะได้รูปทรงที่เป็นแท่งคล้ายเปลือกม้าโดยเรียกแท่งนี้ว่าแท่งมากิครับวิธีการม้วนก็คือเราจะกดไส้ไว้นะครับผมแล้วก็ใช้นิ้วโป้นะครับล้างไม้มากิม้วนไปด้านหน้านะครับค่อยๆม้วนนะครับเสร็จแล้วเราจะได้มากิเป็นแท่งนะครับกดแท่งมากินะครับให้เป็นรูปเปลือกม้านะครับผมจากนั้นนะครับก็มาเตรียมปลาแซลมอนกันละครับโดยแล่ปลาแซลมอนให้เป็นแผ่นบางๆกะความกว้างประมาณสัก5 นิ้วมือเรา1 แท่งมากิจะใช้แผ่นปลาแซลมอน2 แผ่นครับเมื่อได้แล้วก็ให้นำมาวางบนแท่งมากิตามแนวขวางแล้วก็ใช้แผ่นไม้มากิช่วยจัดให้เข้ารูปการใช้มีดนะครับก็คือแล่ลงไปในเนื้อปลานะครับแล้วก็ใช้มือกดนะครับในส่วนที่คมมีดโดนนะครับผมเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับกดเนื้อปลาไว้ไม่ให้ขยื่นนะครับผมจากนั้นนะครับก็หั่นแท่งมากิโดยกะให้พอดีคำการหั่นควรดันมีดไปข้างหน้านะครับเพื่อที่จะได้รูปทรงที่สวยงามส่วนมีดที่ใช้หั่นควรใช้ผ้าสะอาดเช็ดไม่ควรล้างด้วยน้ำเปล่านะครับเพราะว่าจะทำให้แท่งมากิมันแตกได้ง่ายเทคนิคการตัดมากินะครับไม่ควรที่จะเอามีดไปชุบน้ำนะครับควรที่จะเอาผ้าเช็ดมีดแค่นั้นนะครับผมแล้วก็วิธีการตัดก็คือดันมีดไปด้านหน้านะครับแล้วก็ดึงกลับหลังนะครับแล้วก็ดันมีดไปด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับเมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาแต่งหน้ากันละครับคราวนี้โดยใช้มายองเนสหยอดบนปลาแซลมอนเป็นจุดแล้วก็โรยไข่กุ้งตามลงไปเพื่อเพิ่มความสีสันสวยงามนะครับให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นเสิร์ฟพร้อมกับขิงดองเพื่อแก้เลี่ยนจากมายองเนสก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับข้าวสาหร่ายห่อแซลมอนครับข้าวสาหร่ายห่อแซลมอนนะครับมีต้นทุนที่ไม่แพงทำกำไรได้มากลุงขาวเชื่อว่าจะได้รับความสนใจอย่างแน่นอนสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามได้ตามที่อยู่นี้นะครับสำหรับวันนี้ลุงขาวต้องลาไปก่อนละสวัสดีครับ